ดีจ้าเพื่อนนี่ไงเก็บได้ขนาดนี้ละราชบุรียังมีสีแดงๆอยู่นะเพื่อนสีแดงๆเนี่ยอันนี้พามาเก็บต้นแบล็คเคอร์เรนสีเขาดำๆแล้วเพื่อนสีดำๆมีอยู่ไม่กี่ต้นเพราะว่าน้องน่าจะนั้นนะตัดเขาแล้วก็ต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลานี่ต้นนี้ก็ประมาณ3ปีนะเพื่อนปล่อยให้เขาขึ้นมาเองตามอย่างเนี้ยเนาะพอเราลดน้ำมันแต่ปล่อยพอปีที่2นี่ก็ปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาติไม่ต้องไปสนใจเขาเนาะโอ้นี่เก็บลูกเขายังไม่ดำสนิทน้อยอยู่น้อยปลูกเป็นรั้วปลูกเป็นรั้วเพื่อนรสชาติเขาไม่ค่อยนั่นน่ะเขาเปรี้ยวมากเปรี้ยวจี๊ดเลยนะเพื่อนรสชาติเขาไม่เปรี้ยวแรงเกินเพื่อนยิ่งกว่ามะขามป้อมนะว่านะเขาน่าจะมีวิตามินซีสูงปลูกง่ายมากเลยเนี่ยตัดกิ่งเอาไปแช่น้ำก็ขึ้นให้แล้วก็เอาไปน้อยปลูกเป็นรั้วแล้วเพื่อนรั้วเดี๋ยวเอานี่เก็บไว้ตรงนี้ละปลูกเป็นรั้วตรงนี้เห็นไหมเป็นรั้วเดี๋ยวว่าจะไปตัดกิ่งอีกแล้วก็ปล่อยเอาไปชำอีกนะไม่ค่อยมีเวลามัวจะปลูกนู่นปลูกนี่เพื่อนปลูกผักกาดปลูกกระเทียมบวบต้นนี้ไม่มีต้นนี้เล็กเกินต้นนี้ไม่มีความหวานสักนิดไม่ให้ปุ๋ยเลยนะเนี่ยน้อยว่านะถ้าเป็นปุ๋ยขี้ไก่น่าจะดีนะเดี๋ยวปีหน้าก่อนปลูกเขาตามยถากรรมเดี๋ยวน้อยก็ต้องกลับบ้านอีกแล้วไปทำกับข้าวทำแซนด์วิชไม่ใช่ทำเก่งเก็บตรงนี้รูดเอาใส่กับอาหารเช้านะเพื่อนแค่ไม่กี่เม็ดนะประมาณ10กว่าเม็ดเราจะผสมกับราสเบอร์รี่เนาะยังไม่ดำเสียต้นนี้เยอะไว้ลูกยังไม่ดำเสียเก้กระหายน้ำนะน้อยว่านะร้อนๆแบบนี้ถ้าเราดูแลรักษาดีบางทีมดเขาชอบนำแมลงดำมาแล้วก็เกาะเป็นเพลี้ยนะเพื่อนเราถ้าเราปล่อยเขาไว้ทิ้งขว้างบางทีก็เป็นนี่ประมาณนี้น้อยพอใจแล้วล่ะประมาณเนี้ยปีนี้ไม่มีเพียขึ้นด้วยบางแต่มีต้นหนึ่งนะน้อยว่าเพียเป็นลูกใหญ่มากเลยเพียขึ้นยังมีอีกหลายลูกต้นเลสเคิร์ดเล่นน้อยก็
ไม่ได้ดูแลมากดูสิมันเป็นฝูงนี่ก็เดี๋ยวก็เก็บไปรวมๆกันได้แค่นี้เพื่อนมันจะมีต้นอยู่ในอีกต้นมุมนั้นเพื่อนเดี๋ยวน้าพาไปดูในมุมลึกอันนี้เป็นถั่วน้อยปลูกนะเพื่อนก็ต้องถั่วน้อยปลูกตรงนี้เห็นในสตรอเบอรี่ขึ้นมาตรงนู้นแต่ตรงนี้ส่วนมากจะลูกไม่เล็กสตรอเบอรี่ตรงนี้จะโดนน้อยปล่อยปลูกตามยถากรรมไงเพื่อนเห็นลูกนะอันนี้ยังไม่แต่เขาลูกเขาอร่อยนะเพื่อนเขายังไม่แบบสีเขายังไม่อันนี้นะเห็นไหมนุ่มๆ พามาดูต้นนี่มาปลูกต้นทานตะวันนะเพื่อนปลูกกินนี่ไงต้นเนี้ยต้นนี้มีพวกนั้นขึ้นเยอะใบเงาแมลงเขาทำให้ดอกผลเขาดกมากแล้วใหญ่ด้วยเราไปแล้วล่ะเพื่อนเดี๋ยวเราจะเก็บนั้นนะไปแล้วล่ะขอบคุณมากนะคะ